นอกจากจะเปิดเพลงเพราะๆของศิลปินระดับโลกให้ได้ฟังกันละคลื่นเพลงอินเตอร์ Met 107 ยังผุดช่วงพิเศษ Met Soundtrack of Life ในช่วงรายการ Met Music and Lyrics ทุกวันศุกร์ต้นเดือน เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นด้วย โดย 2 ดีเจบัชและปานิพร้อมแขกรับเชิญคนพิเศษจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับบทเพลงที่เกี่ยวข้องในชีวิต ซึ่งล่าสุดก็ได้คุณแม่ลูกแฝดนานาไรบินามาร่วมรายการกระชากเรตติ้งจนผู้ฟังไม่ยอมเปลี่ยนคลื่นไปไหนเลยล่ะค่ะจ้าป่ะ